โอเคค่ะ นี่คือสคริปต์นิทานสำหรับเด็กตามที่คุณต้องการค่ะ นิทานคุณธรรมสอนใจ ลูกหมู3 ตัวสร้างบ้านต้านทานหมาป่า เสียงเล่าเรื่องผู้หญิง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3 ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็กๆแสนอบอุ่น วันหนึ่งแม่หมูเรียกพวกเขามารวมกันแล้วบอกว่า ลูกๆโตกันหมดแล้ว ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านของตัวเองแล้วล่ะ ลูกหมูทั้ง3ตื่นเต้นดีใจรีบเก็บของแล้วออกเดินทางทันที ลูกหมูตัวที่1เป็นหมูขี้เกียจเขาคิดว่าสร้างบ้านง่ายๆก็พอแล้ว เขาจึงเลือกสร้างบ้านด้วยฟาง เสียงลูกหมูตัวที่1เสียงเล็กๆฟางเบาๆสบายๆสร้างแป๊บเดียวก็เสร็จ ลูกหมูตัวที่2เป็นหมูที่ชอบความสะดวกสบาย เขาจึงเลือกสร้างบ้านด้วยไม้ เสียงลูกหมูตัวที่2เสียงทุ้มนิดหน่อย ไม้ก็ดีแข็งแรงกว่าฟางหน่อย แถมยังหาง่ายด้วย ส่วนลูกหมูตัวที่3เป็นหมูที่ขยันขันแข็งและรอบคอบ เขาคิดว่าบ้านต้องแข็งแรงที่สุดถึงจะปลอดภัย เขาจึงตัดสินใจสร้างบ้านด้วยอิฐ เสียงลูกหมูตัวที่3เสียงหนักแน่น อิฐอาจจะหนักหน่อยแต่ปลอดภัยที่สุด ลูกหมูตัวที่1สร้างบ้านฟางเสร็จอย่างรวดเร็ว เขานอนเล่นสบายใจเฉิบ ลูกหมูตัวที่2สร้างบ้านไม้เสร็จในเวลาไม่นานนัก เขาก็ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ส่วนลูกหมูตัวที่3ยังคงขยันขันแข็งก่ออิฐทีละก้อนๆอย่างอดทน วันหนึ่งมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินผ่านมาเห็นบ้านของลูกหมูทั้ง3หมาป่าหิวโซจึงคิดจะจับลูกหมูทั้ง3กินเป็นอาหารเย็น เสียงหมาป่าเสียงแหพร่าหืมกลิ่นหมูหอมๆลอยมาแต่ไกล วันนี้ข้าต้องได้กินหมูให้อิ่มท้อง หมาป่าเดินไปที่บ้านฟางของลูกหมูตัวที่1แล้วร้องว่า เสียงหมาป่า ลูกหมู ลูกหมู เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ เสียงลูกหมูตัวที่1ไม่เปิดเด็ดขาด เสียงหมาป่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พัง ว่าแล้วหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่า ฟู่บ้านฟางก็ปลิวหายไปในพริบตา ลูกหมูตัวที่1ตกใจกลัว รีบวิ่งหนีไปที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่2หมาป่าตามไปถึงบ้านไม้แล้วร้องว่า เสียงหมาป่า ลูกหมู ลูกหมู เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ เสียงลูกหมูทั้ง2ไม่เปิดเด็ดขาด เสียงหมาป่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พัง หมาป่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่า ฟู่ฟู่บ้านไม้ก็สั่นคลอนแล้วพังลงมา ลูกหมูทั้ง2ตกใจกลัว รีบวิ่งหนีไปที่บ้านอิฐของลูกหมูตัวที่3หมาป่าตามไปถึงบ้านอิฐแล้วร้องว่า เสียงหมาป่า ลูกหมู ลูกหมู เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ เสียงลูกหมูทั้ง3ไม่เปิดเด็ดขาด เสียงหมาป่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พัง หมาป่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่า ฟู่ฟู่แต่บ้านอิฐก็ยังคงแข็งแรงไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อย หมาป่าเหนื่อยหอบแต่ก็ไม่ยอมแพ้ เขาคิดหาวิธีใหม่ เสียงหมาป่าคิดในใจ บ้านมันแข็งแรงเกินไป เป่าไม่พังแน่ ต้องหาทางอื่น หมาป่าเห็นปล่องไฟบนหลังคา เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อจะลงไปในปล่องไฟ เสียงลูกหมูตัวที่3พวกเราเห็นเจ้าแล้ว เตรียมตัวรับมือได้เลย ลูกหมูตัวที่3ก่อไฟในเตาผิง แล้ววางหม้อน้ำขนาดใหญ่ไว้บนเตา เมื่อหมาป่าลงมาในปล่องไฟ เขาก็ตกลงไปในหม้อน้ำร้อนๆร้องโอดโอย แล้วรีบวิ่งหนีเข้าป่าไปไม่กล้ากลับมาอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาลูกหมูทั้ง3ก็อาศัยอยู่ในบ้านอิฐด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาเรียนรู้ว่า ความขยันอดทนและความรอบคอบจะนำมาซึ่งความปลอดภัยและความสุข ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันอดทนและความรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความปลอดภัย การทำอะไรอย่างตั้งใจและคิดให้รอบคอบจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้